เสียงอะไรเสียงหนึ่งเพราะว่ามันจะสว่างมากเลยนะก่อนที่จะพี่เรียนดูทุกคนกับภาพเรียนดูว่ารู้ว่าอลังการคือแค่ว่าเราเกิดขึ้นและจะขึ้นต่อเราไปขึ้นไม่ได้เลย
ครับ